ร่มเย็นเพราะอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าไผ่หนึ่งลำกักเก็บน้ำได้25 ลิตรแล้วไผ่ทั้งสวนเนี้ยคายออกซิเจนออกมานั่นแหละเราเลยรู้สึกมีความสดชื่นเย็นสบาย